เป็นรักไอ้น้ำมันเขาเห็นเป็นเหล้าวะนะเห็นเป็นเหล้าไปก็ได้เนี่ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวคนไปหาเจ้าของอ่ะพ่ออะไรเรียกกันแล้วเอาละเรียกกันแล้วงามแล้วโอ้ยถึงมากเป่ากันไงตัดก้อนนี่